อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หนูชื่อนางสาวไฮฟ้าบะหิเละค่ะ หนูชื่อนางสาวอุสานะสิยิมค่ะหนูชื่อนางสาวสุกัญญาต้นหินค่ะหนูชื่อนางสาวธราเวเจค่ะและนางสาวนุภาสินธนูค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตไปดูกันเลย